ำกับข้าวจ้าผักมากมายหลายอย่างมันก็ไม่ได้มีทุกอย่างเหมือนที่ไทยหรอกอันนี้ต้นหอมเนี่ยใหญ่มากกล้วยกระล้วยเนื้อสัตว์ที่เนี่ยเขาจะใส่ในตู้แบบนี้แล้วเราก็มาสั่งให้เขาตัดให้มีการจับบัตรคิวด้วยนะซื้อกะทิ17,000อันนี้21,000ประมาณ100 กว่าบาทเกือบ200ลิ้นจี่กระป๋องเจอน้ำปลาด้วยน้ำปลาตาปลาหมึกยี่ห้อเดียวที่เห็นตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่อันนี้เป็นสวีทซอสมียี่ห้อหนึ่งที่เป็นไอเนี้ยออยสเตอร์ซอสน้ำมันหอยมีน้ำจิ้มไก่จ้าโอ้ขวดละเท่าไหร่เนี่ย15,500 100 100 นิดๆ